วัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันกับ JJ Channel ครับวันนี้จะมาอ่านหนังสือเล่มนี้ผีบ้านล้างนะก็ตอนนี้ติดตามช่องของพี่ทองดีอยู่มาเริ่มเลยจานเรือนนอนจำโอ้ยไม่ใช่เฮ้อน่าเบื่อจังชนบทแบบเนี้ยไม่มีอะไรดีเลยอยากกลับพระนครเร็วๆจังว้าวมีสาวสวยหมู่บ้านนี้มีสาวสวยแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยครับตึกสวัสดียามเย็นครับอยู่กับลูกแค่2 คนหรอครับผมมาดีไม่ได้มาร้ายครับผมชื่อชิดเป็นเสมียนทำงานให้กับท่านขุนทองดีเดินไกลมาจากพระนครคนเดียวไม่มีญาติที่นี่เลยรู้สึกเหงามากเลยถ้าไม่รังเกียจผมอยากขอเป็นเพื่อนกับคุณครับจริงๆแล้วที่เนี่ยมีแต่ป้าแก่ๆกับสาวขี้เหร่เราเลยไม่อยากคุยด้วยต่างหากคนเมืองนี่เองถึงได้พูดเพราะฉันชื่อปากกาค่ะแหมชื่อเพราะจังเลยนะครับหัวฉันเป็นทหารยังไม่กลับฉันจึงต้องอยู่กับลูกแค่2 คนคนแถวนี้เขากลัวฉันไม่มีใครกล้ามาคุยด้วยหรอกค่ะเขาบอกว่าฉันคลอดลูกแล้วตายท้องกลมแต่ฉันยังไม่ตายสักหน่อยหลักฐานก็คือฉันกับลูกยังมีชีวิตอยู่นี่ไงล่ะคุณเห็นฉันปกติใช่ไหมใช่ครับสวยด้วยทุกวันนี้ฉันจึงได้แต่เฝ้ารอให้ผัวกลับมาเร็วๆถ้าได้คุณมาเป็นเพื่อนคุยแก้เหงาก็ดีเหมือนกันว้าวดีใจจังตอนแรกคิดว่าชีวิตจะอับเฉาซะแล้วปกติสาวสวยขนาดนี้ก็มีแต่ลูกสาวขุนนางเสมียนจนอย่างเราและก็ได้แต่มองดอกฟ้าถ้าเราจีบเธอติดและพาไปอวดที่พระนครเพื่อนต้องอิจฉาแน่ๆเลยแม่นาคพระขนงใช่ไหมแบบเนี้ยจะมาจีบทุกวันเลย1 เดือนผ่านไปซิบนั่นไงมาแล้วเจอเลยงั้นคุณชิดป้าขอคุยด้วยหน่อยสิคะได้ยินว่าคุณไปที่เรือนร้างบ่อยๆเหรอเรือนร้างผมไปหาสาวสวยที่ชื่อปักขาทางหากคุณมาจากที่อื่นคงไม่รู้ว่าความจริงผัวปากกาตายในสนามนานแล้วส่วนปากกาก็คลอดลูกตายทั้งกลมนานหลายปีแล้วคนแถวนี้เขารู้จักกิตติศักดิ์ความเฮี้ยนกันทั้งนั้นถ้ายังรักตัวกลัวตายก็เลิกยุ่งกับเธอดีกว่าดูสุขภาพคุณตอนนี้สิเหมือนผีเข้าไปทุกทีจริงๆด้วยเชื่อแค่ข่าวเลยไร้สาระนะป้าผมคุยกับเธอทุกวันไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลยลูกของเขาก็น่ารักดีไม่เชื่อก็ตามใจนะป้าเตือนด้วยความเป็นห่วงผีอะไรจะสวยขนาดนั้นสงสัยจะอิจฉาที่ปากกาทั้งสวยทั้งสาวทั้งสวยมากกว่าสินะวันรุ่งขึ้นว่าไงนะคุณชิดไม่มาทำงานหลายวันแล้วหรอใช่วันก่อนข้าเห็นคุณชิดคุยกับป้าใช่ไหมป้ารู้ไหมว่าคุณชิดหายไปไหนข้าไม่รู้หรอกแต่เมื่อวานข้าได้ยินพวกชาวบ้านจับกลุ่มคุยกันว่าเห็นคุณชิดห่อผ้าผ่อนไปย้ายไปอยู่ที่เรือนร้านผักกาแล้วนะเรือนผีผักกานั่นเหรอเจ้าค่ะตอนนี้ชาวบ้านเขาลือกันให้แซ่บเลย
อ๋อคนกับผีจะอยู่ด้วยกันได้ไงอ่ะน่าสิ เราต้องรีบหาทางช่วยคุชิดไม่งั้นเขาต้องถูกผีผกาสูบพลังชีวิตจนตายแน่จะช่วยยังไงผีนางผกาเฮี้ยนมากนะข้าเคยได้ยินว่ามีชาวบ้านหลายคนเดินผ่านเรือนร้างของนางตอนค่ำจู่ๆก็ได้ยินเสียงตำน้ำพริกบนเรือนร้างทางที่ล้างแล้วก็มีลูกมะนาวตกใต้ถุนบ้านทันใดนั้นก็มีแขนยาวเหยียดยืดลงมาจากร่องพื้นเก็บลูกมะนาวขึ้นไปทันทีแล้วชาวบ้านก็เห็นผีนางผกาโผล่ออกมาตรงหน้าต่างแสยะยิ้มให้อีกอุ้ยอ้าทุกคนเลยก็วิ่งหนีกัดเจิงจับไข้หัวโกรนไปตามๆกันข้าก็เคยได้ยินเรื่องนี้เหมือนกันข้าด้วยงั้นเอาแบบนี้ไหมข้ารู้จักพระครูที่เก่งมากรูปหนึ่งไปนิมนต์มาให้ป่าผีดีไหมก็ดีนะคุณชิดจะได้ตาสว่างสักทีขอโทษครับไม่ทราบว่าที่นี่คือเรือท่านขุนทองดีใช่ไหมใช่ไม่คุ้นหน้าเลยเองเป็นใครมาจากไหนหรือผมมาจากพระนครครับสำนักเสมียนส่งผมมาให้ช่วยทำงานท่านขุนขอโทษที่มาช้าไปเดือนหนึ่งนะครับท่านขุนรับเสมียนเพิ่มเหรอไม่มั้งที่นี่มีเสมียนอยู่แล้วนะพ่อหนุ่มที่ผ่านมาคุณชิดก็ช่วยอยู่นะชิ้นไหนครับโอ้ยก็คุณชิดที่ผมอยากสุกคิ้วหนาไงล่ะแหมอย่าล้อผมเล่นสิครับเป็นไปไม่ได้หรอกก็คุณชิดเขาตายไปตั้งแต่เดือนก่อนแล้วนะครับแต่คุณชิดดันไปจีบธิดาท่านเจ้าพญาทำให้ถูกไล่ออกจากสำนักเสมียนหัวหน้าเสมียนจึงส่งคุณชิดมาที่นี่แทนผมแต่ระหว่างทางเรือเกิดล่มทำให้เขาจมน้ำเสียชีวิตนี่ใช่ไหมเนี่ยจมเรือเนี่ยต่อไปมาคุณชิดเป็นรุ่นพี่ผมสมัยอยู่พระนครครับจริงๆแล้วเมื่อเดือนก่อนต้องเป็นผมที่มาทำงานเสมียนที่นี่ถ้างั้นหมายความว่าตอนที่คุณชิดมาบ้านเราเมื่อเดือนก่อนเขาก็เป็นผีนะสิแม่ดีใจที่ผกายอมให้พี่มาอยู่ด้วยผกาก็ดีใจที่พี่ชิดเข้ากับผกาและลูกได้ดีจบละนะแค่นี้ก่อนแป๊บนึงเจ็บคอโอเคบ๊ายบายนะครับพรุ่งนี้จะมาใหม่บ๊ายบาย